ครับสวัสดีครับวันนี้สออิเล็กทรอนิกส์แอนด์ซาวนะครับทีมงานเราจะมาสาธิตวิธีการต่อตัวแก้เสียงวีดนะครับตัวนี้นะครับหรือเรียกอีกอย่างก็คือตัวเนี้ยจะเอาไว้ใช้สำหรับแปลงเครื่องเล่นวิทยุเดิมนะครับให้มีรูเสียบสายเสียบแจ็คนะครับ RCA นะครับเพื่อต่อเข้ากับชุดเครื่องเสียงชุดปีตัวนี้นะครับเพราะว่าเครื่องเล่นเดิมเนี่ยมันจะไม่มีรูเสียบแบบนี้มาให้นะครับไม่มีรูเสียบเสียงเอาพุตอย่างนี้มาให้เนาะวันนี้ผมก็เลยจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาต่อสายกันว่าตัวเนี้ยมันเจ้าตัวเนี้ยมันต่อยังไงต่อใช้งานยังไงนะครับต่อใช้งานร่วมกับเครื่องเล่น2ดินหรือ1ดินช่วงใช้งานร่วมกับ preamp ชุดเครื่องเสียงของรถเรายังไงนะครับขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับถอดปลั๊กหลังเครื่องเล่นออกมากันเลยนี่นะครับนี่เป็นเครื่องเล่น2ดินนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับจะมีสายสีขาวสีเทาสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับเป็นคู่อยู่ครับ8เส้นนะครับให้เราเอาแค่สายสีขาวกับสีเทานะครับ4เส้นนะครับมันจะมี4เส้นอ่ะสีขาวแถบดำแล้วก็สีเทาแล้วก็สีเทาแถบดำนะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับตัวแก้ถังวิทย์เนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะมีสายสีเทากับสีขาวเหมือนกันอย่างละคู่นะครับให้เราต่อตามสีมันเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เองนี่ครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับนี่นะครับต่อแค่สีเส้นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเจอปัญหาอาการเสียงวีดนะครับออกลำโพงนะครับลองเอาตัวนี้ไปต่อดูนะครับผมรับรองว่าหายครับหายเกือบ100%เลยแหละก็คือแทบไม่มีเสียงวีดออกมาเลยนะครับถ้าเพื่อนๆต่อตามนี้นะครับนี่นะครับต่อสีเส้นตามนี้ไม่ยากนะครับนี่นะครับหรือเครื่องเล่นของใครนะครับชุดภาคเอาพุตตัวเนี้ยเสียแล้วเสียงไม่ออกเนี่ยเสียงออกข้างเดียวหรือเสียงไม่ออกเลยนะครับให้เรานะครับซื้อตัวนี้มานะครับแล้วก็มาจำสายออกจากหลังปลั๊กเครื่องเล่นนะครับของมันเลยแล้วก็มันก็จะได้มาเป็นแจ็คอย่างนี้นะครับออกมาแทนตัวนี้เลยไม่ต้องใช้เลยชุดเนี้ยเอาพุตตัวนี้ไม่ต้องใช้เลยมาใช้ตัวนี้แก้เสียงวีดได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เสียบเข้านี่เลยปึ๊บนี่นะครับแรกๆอ่ะสายแจ็คนะครับที่ต่อไปยังปีอ่ะมันจะต่ออยู่อย่างนี้นะครับมันจะต่ออย่างนี้นะครับนี่เขาจะต่ออยู่อย่างนี้นี่นะครับต่ออย่างนี้แล้วมันมีเสียงวีดเนี่ยหรือเพื่อนๆต่ออย่างนี้เนาะแล้วเสียงมันออกข้างเดียวอย่างเงี้ยนี่นะครับให้เราถอดออกจากตัวนี้เลยนะครับนี่ครับวิธีการแก้เสียงวีดนะครับถอดแจ็คออกจากตัวนี้เลยนะครับแจ็คจากข้างหลังเครื่องเล่นนะครับให้มาเสียบกับตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่อย่างนี้นี่แค่นี้เองสายตัวนี้ก็ไปหาปีเหมือนเดิมตัวนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ต้องเสียบอะไรแค่นี้นะครับนี่แค่นี้เองเครื่องเล่นแล้วก็ใช้งานปกตินะครับส่วนไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะมีวอลลุ่มนะครับเอาไว้ปรับได้ปรับค่าได้ครับแนะนำนะครับให้หมุนไปด้านขวานะครับสุดเลยก็คือเปิดสัญญาณให้มันผ่านไปสุดเลยครับก็คือให้มันไปเป็น100%เลยแค่นี้เองอาการเสียงวีดในรถยนต์ของเพื่อนๆนะครับก็จะหายเลยนะครับเสียงก็ไม่ดรอปนะครับเสียงใสปกติออกปกติ
ว่ารถที่ร้านผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบการสาธิตวิธีการต่อตัวแก้เสียงวิทย์กับเครื่องเล่น2 ดินนะครับเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ